สวัสดีนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการมิมี่ชาแนลอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาพากย์เสียงในเว็บตูนนะคะก็ชื่อเรื่องก็คือThe Mad Family นะคะครอบครัวหน้ากากแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างเฮ้ยร้อนจะละลายพ่อกาครับว่าไงโจ้แบตเตอรี่รถยนต์อยู่ไหน อยู่หลังบ้านนุ่นผมขอนะหลังจากนั้นเพลินโอ้เย็นหน้าหลังบ้านสิ้นเดือนทำไมค่าไฟถึงเยอะขนาดนี้อุ้ยเครื่องค้างใจเย็นนะที่รักโจ้ละคังเหงาอะไรละคังไปหาที่บ้านได้ปะโนโจ้ใจร้ายอย่ามาบ้านไอเลยเราผิดอะไรผิดตั้งแต่เกิดไงเขาผิดอะไรโจ้อยากรู้จริงๆเหรอพังเสื้อตัวโปรดมาตัวใหม่พอยูละครั้งทีนี้เข้าใจหรือยังนั่นเราไม่ได้ตั้งใจเราขอโทษโจ้ละครั้งขอโทษโจ้จ๋าเขาขอโทษดีกันนะโจ้จ๋าไม่เงียบสิโจ้ใจร้ายอ่ะพังพี่กันอะไรครับน้องทุเรียนทำไมพี่แตะอังผมอ่ะอ๋ออยากได้จดเป็นพิธีกรค่ะแค่นี้ก็พอใจแล้วพี่กันค่ะพอดีโดนแตะมาหลายครั้งแล้วครั้งนั้นผมเลยอยากแตะบ้างจะเป็นไรไปคนอื่นมีก็ไม่ทำคุณก็เคยทำกับผมนี่นะทุเรียนคุณทำอย่างนั้นทำไมแต่ว่าผมก็ชอบนะแบบนี้นะสมองหลุดลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้สองคนนั้นทำอะไรนะต่อมาเดือนนี้ค่าขนมเยอะจังเลยงานดีบืดคุณคะจ้าที่รักเวลามันผ่านไปเร็วเนาะนั่นสินะจะว่าไปทุเรียนกับโพนี่ก็ไปได้กันได้สวยนี่นะคบกันมานานแล้วนี่ไม่น่าเชื่อเลยตอนแรกฉันคิดว่าโจ้จะมีแฟนคนแรกแต่กลับเป็นลูกคนเล็กซะงั้นทุเรียนก็ร้ายใช่ย่อยเหลือแค่โจ้แล้วสินะที่ยังไม่มีคู่กับเขาสักทีลูกเราคนนี้สายเฮฮาย่ามังจ๋าหนูอยากกินน้ำแข็งใสไปกันเดี๋ยวย่าซื้อให้ด้วยเลยที่รักหยุดก่อนเฮ้ที่รักใส่อะไรดีใส่ทุเรียนกับลิ้นจี่จ้ะย่ามังที่รักร้ายใจร้ายลิ้นจี่ยังไม่ได้เห็นตุ๊กตาน้องหมีที่ผมจะให้เลยสวัสดีจ้าจิงโจ้ไฮอาหมวยโจ้ทำอะไรอ่ะจะพาโจ้น้อยไปกินติมน่ะไปด้วยกันเปล่าหมวยไปสิว่าจะไปกินพอดีเลยนี่ทำงานพิเศษว่าไงเจ้าน้อยวันนี้จะกินอะไรบ้างนี่เหนื่อยสรุปเอาเมนูซุปเปอร์ไอติมอภิมหาราชช็อกโกแลตตกแต่งด้วยเกล็ดช็อกโกแลตเกล็ดสีลุ้งแล้วโปะหน้าครีมสดใสพองวนอะไรวะนิลาและวังเชอร์รี่ปิดท้ายนะทำไมเขาฟังรู้เรื่องแล้วเราฟังไม่รู้เรื่องอ่ะหมวยเอาอะไรล่ะอ๋อหมวยเอาไอติมมาแล้วของเจ้าน้อยไอติมเรืองแสงของโจ้ของหมวยน่ากินจังเหรอจ๊ะหมวยจ๋าชิมคำหนึ่งจิ
กินเร็วไปเมื่อกี้โจ้ครีมติดมุมปากอ่ะโจ้เลยปาดให้ทำงี้หมวยก็เขินเป็นนะแถมจะย้ายมานั่งใกล้ๆหมวยทำไมเล่าอีนี่แชทกับแม่มังคุณคะจ๋าฉันไปห้างกับลูกแป๊บนะกะจะไปซื้อของจำเป็นอย่าลืมของฝากนะหัวใจอาเลลูยาวันนี้เมียไม่อยู่ทำไรดีขวับห้องรกจังเย็นนี้ทำอะไรกินนี่นาบอกแล้วไม่เอารถเข็นมาด้วยก็ไม่คิดว่าจะเยอะงงเด่ถามพ่อกาดีกว่าว่าเย็นนี้จะกินแอบแทะอะไรอะตายซะทุเรียนลำแสงพิฆาตนี่จุดจะบีบซอสทำไมวันนี้ออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะแล้วพ่อกาล่ะคะแม่มังวันนี้แม่ให้พ่อกาได้ปลดปล่อยนะเย้งั้นไปกินส้มตำกันโจ้คืนนี้มีอะไรน่าดูมั่งอะเอารายการแนวไหนอะป๊าเอารายการแนวไหนอะป้อเอาแนวลุ้นระทึกอะมีมะก็มีนะเป็นรายการที่แม่มังไปออกด้วยจะดูเปล่าอะป้อกาดูป้อกาไปนั่งรอก่อนเดี๋ยวโจ้เปิดให้ดูรีบมานะพ่อกาอยากดูแม่มังไวๆโอ้ทุเรียนทักมานี่ตักนี่แดดดี้อุ้มหนูเข้ากระเป๋าหน่อยหนูง่วงแล้วมาละครับป้อกาต่อมาว่าไงช่องไหนโจ้พ่ออยากดูแม่แกว่าเล่นในรายการไหนช่อง23ครับรายการไหนรายการอะไรวะหน้ากากอวดผีช่วงล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เราขอเสนอคนเลี้ยงผีกับหน้ากากมังกรและคุณอะไรผีนะพร้อมยังแป๊บดีกำลังเป่าอยู่ไหนดูซิแม่มังจะกรี๊ดแตกไหมมังสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างค่ะในที่แห่งนี้มีคนผูกคอตายเขาเสียใจเขาเจ็บปวดระวังแตกนะโจ้โฟแม่มังไม่ไหวแล้วทีมงานช่วยด้วยปังเสียงลูกโป่งแตกสะดุ้งกรี๊ด ทำไมพี่พูดแบบนี้พี่โจ้ใจร้ายที่สุดก็มันจริงไม่ใช่หรือไงเล่านายน่ะตัวเขียวคนเดียวในบ้านเลยเนี่ยวางลูกฉันลงด้วยว่าแต่ผมพี่ก็เหมือนกันนั่นแหละนี่แดดดี้ช่วยหนูด้วยหนูจะอ้วกแล้วพี่เหมือนทุตรงไหนพี่ออกจะดำเหมือนพ่อกับแม่พี่ดำก็จริงแต่ก็ต่างจากพ่อแม่อยู่ดีอะต่างกันตรงไหนวะมาก็ชื่อไงพ่อกาแม่มีชื่อบินได้แต่พี่อะบินไม่ได้เหมือนกับทุไงนี่เสียงโจ้น้องอ้วกออกโจ้น้อยอ้วกเวลาต่อมาในมุมมืดนั่งซึมคู่นี่เกิดอะไรขึ้น5:59 6:00เช้าปกเช้าแล้วเหรอนี่ยังง่วงอยู่เลยอ่ะอัพรูปสักนิดดีกว่าแฉะตุบได้เวลาอาบน้ำซาแชมพูทั้งหลายแหล่เลือดกำเดาไหลเดิบ
น้ำเย็นจริงๆไปปลุกโจ้น้อยดีกว่าโจ้น้อยตื่นได้แล้วพืดเงียบกริบเฮลโลโจ้น้อยออกมาหาแดดดี้ได้แล้วหายไปไหนวะแอบอยู่ใต้เตียงเป้าไม่อยู่แฮแม่มังจ๋าเห็นโจ้น้อยของโจ้ไหมอ่ะรายการตอบสนองเอ๊ะใครโทรมาแม่มังนี่นาโหลแม่มังนี่โจ้เองนี่โจ้เองแม่มังมีอะไรอ่ะโจ้ตอนนี้แม่จ๋าโจ้ในโหมดปลอมตัวห้องพักคนไข้พิเศษเป็นไรมากไหมเบาๆสิไอ้ลูกบ้าแม่แกหลับอยู่ไม่เห็นเหรอ RIP แว่นแอกอุ้ยแล้วไอ้ทูเลี้ยงลูกอยู่บ้านนู้นว่าแต่ลูกรู้เรื่องโจ้น้อยหรือยังฮะผมไม่คิดเลยว่าผมจะเห็นภาพตรงหน้าจะสะเทือนใจผมมากขนาดนี้ตืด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 มันเกิดอะไรขึ้นกับภาพของโจ้น้อยที่หายใจแผ่วเบาอยู่ตรงหน้าโปรดติดตามสัปดาห์หน้าตัวอย่างตอนต่อไปได้โปรดอย่าเป็นอะไรไปเลยนะกาเผือกมีเรื่องอยากถามหน่อยมีอะไรอ่ะแมงมุมคือคดีอาญาศาลยังมีลดโทษแต่ถ้าทำให้เธอโกรธจะยกโทษให้ไหมเงียบหัวใจชาจึกขนของพี่ชายนี่นากระฉูดความรู้สึกของคนวาดในตอนวาดหน้ากากแมงมุมไอรอนแมนเองจะใครล่ะ